สวัสดีค่ะหรือจากคินเวอร์ไวคินเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและยั่งยืนสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ Healthy Talk ในเย็นวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2560 ซึ่งเป็นช่วงของ Healthy Talk เราจะมาคุยเกี่ยวกับสุขภาพสาระน่ารู้ต่างๆนะคะวันนี้ก็อีก1 เดือนเท่าที่สังเกตนะคะอีก1 เดือนก็จิงกระเบลกันแล้วอีก1 เดือนก็ปีใหม่กันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะหลายๆท่านเนี่ยก็ไม่ทราบว่าตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างบางท่านก็ป่วยอยู่ก็ขอภาวนาพยายามให้หายป่วยโดยเร็วนะคะบางท่านพี่ๆเพื่อนๆก็สุขภาพดีอยู่แล้วก็ขอให้สุขภาพดีตลอดปีและก็ตลอดไปในเพจของ kin.co.th ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะโดยเฉพาะพี่ๆเพื่อนท่านใดที่กำลังป่วยอยู่ก็ขอให้ฟื้นตัวแล้วก็หายป่วยโดยเร็วนะคะวันนี้เราก็มาพบในช่วงของช่วง Healthy Talk นะคะซึ่งเป็นช่วงที่เราจะคุยเกี่ยวกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพเคล็ดลับในการเลือกอาหารเพื่อสุขภาพหรือแม้กระทั่งเคล็ดลับในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั่นเองเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานวัยผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งวัยทองนั่นคือที่มาที่ไปของสาระน่ารู้ในช่วงของ Healthy Talk ในเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้วันอื่นนะคะอาทิตย์ที่แล้วปูพรมไม่ว่าจะปูพรมในเรื่องของโรคตับในเรื่องของโรคนอนไม่หลับในเรื่องของโรคเบาหวานนะคะวันนี้อาทิตย์นี้คุณหลีก็ได้ปูพรมประเดิมแอนมาเลยนะคะในเรื่องของ10 สัญญาณฟ้องว่าเราป่วย10 สัญญาณฟ้องว่าเราป่วยสัญญาณต่างๆเป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเราต้องจับประเด็นเราต้องจับสังเกตนะคะก่อนที่หลีจะลงลึกไปในรายละเอียดขออนุญาตเปิดอีก1 ช่องทางเพื่อหลีจะได้ทราบว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดได้เข้ามาในเพจแล้วก็จะได้ทักทายกันเราจะได้รู้จักกันอย่างที่หลีได้ไลฟ์กันทุกวันนะคะพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะทักทายกันได้ไม่ว่าจะเป็นการกดเลิฟกดไลค์กดแชร์นะคะเพราะทุกๆการกดเลิฟกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้กับเพจของ kin.co.th เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดรายการเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเพจ kin.co.th นะคะวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะคะเป็นหัวข้อที่ง่ายๆใกล้ตัวแล้วก็เป็นหัวข้อที่จะต้องจับสังเกตในสิ่งที่ผิดปกติในร่างกายเราเองนั่นเองนะคะ10 สัญญาณฟ้องว่าเราป่วยนะคะแน่นอนวลีทุกท่านหรือพี่ๆเพื่อนๆก็จะชินหูในวลีที่ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนั่นเองนะคะอาการต่อไปนี้ที่จะกล่าวมาในช่วงของ Healthy Talk ในรายการของช่วง Healthy Talk เนี่ยอาการเหล่านี้จะเป็นอาการเพียงเล็กๆน้อยๆแต่เราต้องจับสังเกตนะคะมันจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันที่อยู่ใกล้ตัวพี่ๆเพื่อนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะหลายๆท่านอาจจะมองข้ามไม่ว่าจะเป็นถึงเวลาอาหารแล้วไม่หิวอย่าดีใจนะอย่าดีใจนะถึงเวลาอาหารแล้วไม่หิวเนี่ยมันเป็นอะไรเป็นทรายที่อันตรายเช่นกันนะคะหรือมีอาการของแน่นหน้าอกหรือนอนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอนะคะไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะคะแต่ร่างกายเรานิดร่างกายเรารู้สึกเราโหยหาแล้วก็เพลียผิดปกติอันนี้ผิดปกตินะคะต้องจับสังเกตในร่างกายเราวันนี้เราก็จะมาดูว่า10 สัญญาณฟ้องว่าเราป่วยมีอะไรบ้างเพื่อที่ว่าเราจะได้ทราบได้รู้เท่าทันแล้วก็ได้จับสังเกตในสัญญาณในร่างกายเรานั่นเองนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเลยนะคะสัญญาณที่1นะคะถึงเวลาแล้วไม่หิวนะคะถึงเวลาอาหารแล้วไม่หิวอย่านิ่งนอนใจอย่าดีใจว่าฉันกำลังลดความอ้วนได้ที่อย่าคิดอย่างนั้นนะพี่ๆเพื่อนๆอย่าคิดอย่างนั้นนะคะบางคนหนักถึงขั้นไม่หิวเอาเลยนี่สินะคะอาการเช่นนี้นะคะแสดงว่าระบบกระเพาะอาหารและลำไส้ต่างๆเนี่ยทำงานผิดปกติพี่ๆเพื่อนๆทำงานผิดปกติแน่นอนร่างกายเราที่ปกติเนี่ยเมื่อถึงเวลาอาหารก็ต้องรู้สึกหิวถูกไหมเมื่อถึงเวลาอาหารต้องรู้สึกหิวเนื่องจากอะไรทราบไหมครับพี่ๆเพื่อนๆเนื่องจากว่ากระเพาะลำไส้เนี่ยต้องหลั่งน้ำย่อยออกมาเวลาอาหารหากไม่หิวเพราะน้ำย่อยไม่หลั่งออกมาแสดงว่าในส่วนของน้ำย่อยในกระเพาะอาหารดูดซึมเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ
เมื่อนานวันเข้าร่างกายก็จะขาดสารอาหารต่างๆทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงขาดในเรื่องของสารอาหารไม่เพียงพอจะทำให้ป่วยเป็นนู่นป่วยเป็นนี่ป่วยจุกป่วยจิกเต็มไปหมดนะคะวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะคะงดทานน้ำเย็นงดทานน้ำเย็นก็คืองดดื่มน้ำเย็นแน่นอนแล้วก็เน้นในเรื่องของสมุนไพรประเภทพวกขิงข่าให้เยอะนิดหนึ่งนะคะวันนี้ก็บทความวันนี้นะคะก็มาจากของนายแพทย์ธเนศ อมรพิทักษ์กุลนะคะซึ่งท่านได้เขียนหนังสืออายุยืนหมื่นปีนะคะสัญญาณที่1ก็ไปแล้วที่ฟ้องว่าเราป่วยมาดูสัญญาณที่2สัญญาณที่2ที่ฟ้องว่าเราป่วยมีอะไรคุณหลีสัญญาณที่2นะคะดื่มน้ำเท่าไหร่ก็ยังคอแห้งอยู่ดื่มน้ำเท่าไหร่คอก็ยังแห้งอยู่นะคะอาการกระหายน้ำแบบนี้เนี่ยพี่ๆเพื่อนๆทราบไหมคะว่าเกิดขึ้นได้จาก2สาเหตุนะคะสาเหตุแรกก็คือภายในร่างกายเองเนี่ยมีอาการร้อนในโอเคอันนั้นปกติภายในร่างกายมีอาการร้อนในทำให้น้ำในร่างกายไม่เพียงพอไม่ว่าจะดื่มน้ำมากแค่ไหนก็ยังรู้สึกคอแห้งตลอดเวลาส่วนสาเหตุที่2นี่สิสาเหตุที่2ก็คือเลือดหมุนเวียนไม่ดีพอเลือดหมุนเวียนไม่ดีพอเนี่ยทำให้การหมุนเวียนของน้ำในร่างกายก็พลอยไหลเวียนไม่ดีไปด้วยนะคะจึงส่งผลให้คอแห้งทั้งที่แท้จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของร่างกายขาดน้ำแม้แต่น้อยนะวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คืองดน้ำเย็นแล้วก็ให้ดื่มน้ำอุ่นงดในเรื่องของไอศครีมนะคะอาการที่10สัญญาณนะคะ10สัญญาณเตือนว่าเราป่วยสัญญาณที่3ก็คือนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะคะต้องบอกก่อนนะคะออกตัวก่อนนะคะว่าพี่หรือผมหรือฉันไม่ได้ขี้เกียจอันนี้เป็นสัญญาณที่น่ากลัวมากนะคะซึ่งเป็นสัญญาณที่น่ากลัวมากเราต้องจับสังเกตตัวเราเองสัญญาณที่3ก็คือนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะไม่ว่าจะนอนเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกอิ่มบางคนจะรู้สึกง่วงในตอนกลางวันเสียด้วยซ้ำนะคะทำงานก็สับประงกไปทำงานก็ง่วงไปเข้าประชุมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะคะอาการแบบนี้เนี่ยเกิดจากพลังงานในร่างกายเนี่ยไม่เพียงพอเหมือนแบบมือถือเนี่ยแบตชาร์จไม่เต็มโอเคไลฟ์สดนี่อาจจะพูดผิดนิดนึงนะคะเหมือนกับมือถือแบตชาร์จไม่เต็มนะคะหากปล่อยไว้ร่างกายอวัยวะต่างๆก็อาจจะเสื่อมได้นะคะวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือนอนให้หัวค่ำนิดนึงอย่างดึกสุดก็อย่าให้เกิน5 ทุ่มแล้วก็อย่างน้อยนอนพักผ่อนวันละ 6-8 ชั่วโมงนะคะข้อที่4สัญญาณฟ้องว่าเราป่วยสัญญาณที่4นะคะปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนนะโหเป็นเบาหวานก็ปัสสาวะบ่อยถูกไหมฮะหลายๆท่านนะคะที่หลีทราบมาเพราะว่าโทรมาคุณหลีพี่ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนมีอะไรช่วยได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เลยทราบมาแล้วก็โดยที่มาไลฟ์กันทุกวันในเรื่องของสัญญาณเตือนโรคเบาหวานในเรื่องของสัญญาณในเรื่องของอะไรฮะความดันต่างๆมีเยอะมากเลยนะคะในอาการของปัสสาวะบ่อยแต่ณวันนี้เนี่ยสัญญาณที่4ในเรื่องของปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะคะพี่อาการนี้บ่งว่าไตเนี่ยไม่แข็งแรงจึงไม่สามารถดูดน้ำส่วนเกินกลับเข้าสู่ร่างกายได้มากพอทำให้มีน้ำปัสสาวะออกมามากเป็นเหตุให้ต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนแน่นอนนะคะหากทำให้ไตไม่รักษาไตให้แข็งแรงแล้วเนี่ยจะส่งผลให้กระดูกพรุนเข่าเสื่อมหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเสื่อมด้วยวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือจัดระบบชีวิตให้ดีนิดนึงนะคะก็คือนอนหลับพักผ่อนก็คือเข้านอนแต่หัวค่ำแล้วก็ 6-8 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเพื่อให้ร่างกายมีเวลาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะท่านนายแพทย์ธเนศก็แนะนำได้อย่างชัดเจนมากนะคะสัญญาณที่5สัญญาณฟ้องว่าเราป่วยสัญญาณที่5นะคะชัดมากนะคะใกล้ตัวอีกแล้วคืออะไรปวดเมื่อยแบบเป็นหายนะคะปวดเมื่อยแบบเป็นหายอาการที่หลายๆคนเป็นก็บ่อยไม่ว่าจะเป็นเล่นกีฬาเล่นกีฬาไม่นับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเคล็ดขัดยอกไม่นับนะคะไอ้การปวดเมื่อยบ่อยๆเนี่ยอาการที่หลายๆคนเป็นเนี่ยบ่งชี้ว่าอะไรและบ่งชี้ว่าระบบไหลเวียนเลือดทำงานผิดปกตินะคะ
มีด้วยกันอยู่หลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นเลือดน้อยเกินไปเลือดข้นเกินไปมีสารตกพิษในร่างกายมากเกินไปหากปล่อยไว้โดยไม่ปรึกษาแพทย์จะมีอะไรจะมีจะเกิดมีบ่งชี้อาจจะเป็นโรคหัวใจโรคมะเร็งต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขก็มีเบื้องต้นนะขอเบื้องต้นก็พอใช่ไหมคะเน้นในทานเครื่องเทศร้อนๆแล้วก็ทำให้เพราะเราทานเครื่องเทศร้อนๆเนี่ยทำให้เลือดไหลหมุนเวียนไหลเวียนได้ดีขึ้นแล้วงดทานอาหารที่ทำให้เลือดข้นก็เช่นพวกนมพวกชีสต่างๆนมก็ต้องระบุด้วยนะคะว่านมประเภทไหนด้วยนะคะสัญญาณที่6ที่ฟ้องว่าเราป่วยท้องผูกโอ้โหคุณหลีพี่ท้องผูกอยู่ทำไมถึงรู้ท้องผูกนะคะจริงๆเป็นอาการของพวกเราชาวออฟฟิศนะคะหลีก็เคยเป็นนะคะแต่นานมาแล้วด้วยความที่ว่าหลีเน้นในเรื่องของทุกวันนี้ก็อาการนี้หายไปแล้วอย่างปลิดทิ้งเพราะว่าเราเน้นในเรื่องของการทานพวกไฟเบอร์ต่างๆการทานพวกธัญพืชต่างๆนะคะอาการที่6ก็คือสัญญาณฟ้องว่าเราป่วยอาการที่6หรือสัญญาณที่6ก็คือท้องผูกนะคะส่วนใหญ่เกิดจากลำไส้ไม่มีแรงบีบตัวนะคะพี่ๆเพื่อนๆเกิดจากลำไส้ไม่มีแรงบีบตัวเนื่องจากเลือดมาเลี้ยงลำไส้ใหญ่ไม่เพียงพอนั่นเองเมื่อท้องผูกบ่อยๆสารพิษในกากอาหารเนี่ยจะดูดซึมผ่านลำไส้เข้ามาในเลือดมากส่งผลให้เลือดและน้ำเหลืองนะคะพี่ๆเพื่อนๆมีสารตกพิษมีสารตกค้างมากนะคะมีสารพิษตกค้างมากแล้วเกิดอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมชัดเจนมากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดหรือว่าทีมงานรุ่นน้องท่านใดที่ท้องผูกบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือส่งผลให้เกิดสิวลามเต็มหน้ายังไม่พอนะตรงนั้นยังเบาบางยังไม่พอนะฮะจะเกิดอาการในเรื่องของเป็นไปสู่สาเหตุของอาการใหญ่ก็คือเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้เป็นโรคมะเร็งตับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำขับถ่ายทุกวันแต่การที่เราจะขับถ่ายทุกวันนี่ไม่ใช่เพียงแค่พูดว่าขับถ่ายทุกวันแล้วมันจะออกถูกไหมฮะการที่เราจะสามารถที่จะขับถ่ายได้ทุกวันก็คือจะต้องทานอาหารที่มีกากใยอาหารที่เป็นธัญพืชต่างๆนะคะอาการที่7สัญญาณที่7ที่ฟ้องว่าเราป่วยก็คืออาการชาตามปลายมือปลายเท้านะคะเมื่อมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้าคนมักคิดว่าแน่นอนขาดวิตามินบีแน่นอนแต่แท้จริงแล้วพี่ๆเพื่อนๆทราบไหมคะว่าเกิดจากการที่ระบบไหลเวียนเลือดไม่เพียงพอหากมีสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยต้องจับสังเกตเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ถ้าเราจับสังเกตได้ไวเราก็สามารถที่จะป้องกันได้ล่วงหน้าเพราะว่าเกิดจากอะไรนะเกิดจากเลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอมาถึงอะไรคะมาถึง7สัญญาณแล้วใช่ไหมคะสัญญาณที่8ที่ควรรู้ใกล้ตัวอีกแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆมือสั่นนะคะหลายคนเข้าใจเตือนว่าอายุมากแล้วแก่แล้วมือก็สั่นแต่จริงๆแล้วไม่เป็นอย่างนั้นนะคะว่าทราบหรือไม่ว่าการที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็ทำให้มือสั่นได้เช่นกันการที่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยหรือว่าระยะเริ่มแรกของไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็ทำให้มือสั่นได้เช่นกันหรือบางครั้งอาจเกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอส่งผลให้ระบบประสาทและสมองมีปัญหาทำให้เกิดอาการมือสั่นนะคะสัญญาณที่9ที่ฟ้องว่าเราป่วยนะคะแน่นหน้าอกแบบเป็นๆหายแน่นหน้าอกแบบเป็นๆหายนะคะอาการนี้เกิดจากเลือดไหลเวียนบริเวณหลอดเลือดผิดปกตินะคะไขมันอุดตันในหลอดเลือดหัวใจหากปล่อยทิ้งไว้อาจจะมีอาการเกิดหลอดเลือดตีบเฉียบพลันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องสังเกตสัญญาณตัวเองว่าส่วนไหนของเราผิดปกติไม่ว่าจะเป็นการแน่นหน้าอกไม่ว่าจะเป็นการชาปลายมือปลายเท้าถูกไหมคะสัญญาณสุดท้ายและสัญญาณที่10ที่ฟ้องว่าเราป่วยนะคะหายใจไม่ลึกแล้วก็หายใจไม่อิ่มด้วยนะคะหลายคนน่าจะเคยมีอาการในเรื่องของหายใจไม่ลึกไม่อิ่มอาการนี้เกิดจากอะไรพี่เพื่อนๆอาการนี้เกิดจากเลือดมาเลี้ยงหัวใจและปอดไม่เพียงพอนะคะอาการนี้เกิดจากเลือดมาเลี้ยงหัวใจและปอดไม่เพียงพอนะคะหัวใจกับปอดจึงทำงานได้ไม่ดีหากปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษาหรือไม่ปรึกษาแพทย์เนี่ย
อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของหัวใจวายแบบเฉียบพลันได้อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของหัวใจวายแบบเฉียบพลันได้เพราะฉะนั้นเนี่ย10 สัญญาณฟ้องว่าเราป่วยเป็นสัญญาณที่ใกล้ตัวมากไม่ว่าจะเป็นท้องผูกไม่ว่าจะเป็นอาการชาตามปลายมือปลายเท้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนอนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนหรือในเรื่องของการนอนไม่หลับหรือในเรื่องของการไม่หิวรู้สึกอิ่มตลอดเวลาก็คือทรายมาแล้วมาจากในเรื่องของน้ำย่อยในเรื่องของกระเพาะอาหารต่างๆเพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจเพราะว่า10 สัญญาณที่ฟ้องว่าเราป่วยเนี่ยเป็นสัญญาณที่ใกล้ตัวเป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นเป็นอะไรนะไม่ว่าจะเป็นการท้องผูกต่างๆเนี่ยมันใกล้ตัวมากจนเราคิดว่ามองข้ามไปต้องใช้คำพูดอย่างนี้เราคิดว่ามองข้ามไปโดยไม่ได้พึงสังเกตโดยไม่ได้พึงระวังเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์เป็นสาระกับพี่ๆเพื่อนๆในเย็นวันนี้นะคะ10 สัญญาณฟ้องว่าเราป่วยก็เป็น10 สัญญาณที่ธรรมดาแต่ถ้าเราจับสังเกตเนี่ยเกิดกัน1 อาทิตย์ก็แล้ว2 อาทิตย์ก็ยังแน่นหน้าอกอยู่3 อาทิตย์ก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากอาหารอยู่ต้องปรึกษาแพทย์นะคะแนะนำนะคะต้องปรึกษาแพทย์นะคะวันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นสาระน่ารู้ฝากพี่ๆเพื่อนๆกลับบ้านในเย็นวันจันทร์วันนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะรู้เท่าทันในสัญญาณที่ผิดปกติในร่างกายเรานะคะโอเคนะคะขออนุญาตทักทายพี่ๆเพื่อนๆนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะพี่ละอสวัสดีค่ะพี่ละอนะคะพี่ละอเขียนมาว่าสวัสดีค่ะคุณหลีนะคะพี่ละอเขียนมาว่าไม่ดื่มน้ำเย็นเลยค่ะคุณหลีโอ้โหขอบพระคุณมากนะคะก็หลีก็เช่นกันค่ะไม่ได้ดื่มน้ำเย็นมาก็โอ้โห10 ปีอัพแล้วนะคะหลายปีแล้วเราดื่มน้ำอุณหภูมิห้องนะคะดื่มน้ำอุ่นนะคะพี่ละอเราดื่มน้ำอุ่นด้วยกันอยู่ทีมดื่มน้ำอุ่นนะคะสวัสดีค่ะพี่อรพินสมพันธ์สาธิตนะคะพี่อรพินเขียนมาว่าสวัสดีค่ะคุณหลีก็สวัสดีค่ะพี่อรพินสบายดีนะคะค่ะคุณดาฟรีดานะคะสวัสดีค่ะพี่ละอเขียนว่าสัญญาณที่3เป็นค่ะโอ้โหสัญญาณที่3นอนเท่าไหร่ก็ไม่พอพี่ละอก็คือน่าจะอ่อนเพลียด้วยนะคะต้องจับสังเกตนิดนึงนะคะพี่ละอว่าที่ผ่านมาเนี่ยระยะที่เป็นเนี่ยเป็นมาแล้วกี่อาทิตย์เป็นมาแล้วกี่อาทิตย์นะคะเพราะว่าเราไปปรึกษาหมอไปพบแพทย์เขาต้องถามแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะคะว่าเข้านอนแต่เช้าหน่อยนะคะเข้านอนแต่เช้าหน่อยลองดูตามที่แนะนำเบื้องต้นลองดูว่าเป็นไปได้หรือไม่นะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะก็อย่างที่ทุกไลฟ์เลยนะก็จะเน้นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นงดการสูบบุหรี่อันนี้ส่วนใหญ่ก็งดอยู่แล้วนะคะหรือว่าเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายก็ช่วยได้เช่นกันมันจะช่วยคอนเซิร์นก็คือเกี่ยวข้องในเรื่องของระบบการพักผ่อนด้วยนะคะถ้าเราได้ออกกำลังกายหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาเนี่ยก็ทำให้การพักผ่อนนอนหลับก็ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ได้มาไลฟ์ในส่วนของ10 สัญญาณฟ้องว่าเราป่วยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับเพจของ keen.co.th เสมอมาหลายๆท่านก็เขียนมาเป็นรีวิวในเพจของ keen.co.th ว่าขอบคุณมากมีสาระมีประโยชน์ก็ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะก็เป็นตัวแทนละกันหรือเป็นตัวแทนของเพจ keen.co.th ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเช่นกันนะคะเช่นกันนะคะก่อนเกือบลืมทำหน้าที่นิดนึงนะคะค่ะหนังสือที่อยู่ทางขวามือเนี่ยก็คือเป็นหนังสือที่ทางเพจของ keen.co.th วางไว้อยู่นี้เองนะคะเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะก็คือแจกฟรีนะคะการแจกฟรีก็มีกติกานิดนึงก็คือพี่เพื่อนๆก็สามารถที่จะถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ของคินสูตรใดก็ได้นะคะแล้วก็ส่งมานะคะทางเพจของ keen.co.th ก็แจกหนังสือก็ตอนนี้แจกมาร่วมกว่า100 เล่มแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังแจกต่อไปเพราะว่าเป็นหนังสือที่มีประโยชน์อย่าให้ยาฆ่าขุนนะคะหลายๆท่านนะคะหลายๆท่านที่เขียนไลน์มาบอกหลีว่าบอกว่าปกติคุณหลีทานยาเป็นกรรมทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหมั่นดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะเพราะว่ายาที่ทานเนี่ยเป็นยาอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเน้นในเรื่องของดูแลสุขภาพให้ดีเราก็พยายามเลี่ยงยาให้น้อยที่สุดนะคะเลี่ยงทานยาให้น้อยที่สุดนะคะหนังสือเช่นนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็แจกฟรีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะคะของศาสตราจารย์นายแพทย์คอนโดมาโกโตะนะคะซึ่ง
ก็เป็นหนังสือ best seller ขายดีในประเทศญี่ปุ่นนะคะ best seller ขายดีในประเทศญี่ปุ่นก็แจกพี่ๆเพื่อนทุกวันเลยฮะวันนี้เราก็แจกไปวันนี้ก็รู้สึกหลายเล่มอยู่นะฮะแจกกันทุกวันนะฮะก็ยังแจกต่อไปแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้ import หรือว่าไม่ได้สั่งเข้ามาเยอะนะคะไม่ได้สั่งเข้ามาเยอะก็จากสั่งที่ร้านหนังสือคิโนคุยะนะคะมูลค่าของหนังสือเล่มนี้นะคะก็200 บาท200 บาทแต่เราแจกให้ฟรีนะคะแต่ทาง kin.co.th แจกให้ฟรีก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยละกันนะคะวันนี้ก็โดยประมาณนี้ก่อนละกันนะคะพรุ่งนี้ก็มาพบกันนะคะมาพบกันในช่วงของ Healthy Talk พรุ่งนี้ก็เป็นสาระน่ารู้หรือเห็นสคริปต์แล้วนะคะน่าสนใจมากๆนะคะก็เป็นสาระน่ารู้ที่น่าสนใจจริงๆนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณโอวันดีนะคะก็รอคุณโอวันดีอยู่นะคะคุณโอวันดีทักมาว่าสวัสดีค่ะคุณหลีค่ะก็สบายดีนะคะคุณโอวันดีช่วงนี้อากาศก็เย็นลงเยอะแล้วนะคะเมื่อเช้าก็เย็นลงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลีก็ไปเดินสปีดวอล์กที่สวนหลวงก็เย็นพอสมควรเลยแหละชอบเลยนะคะช่วงนี้ก็สวนหลวงก็คนเดินออกกำลังกายกันเยอะมากช่วงเช้านะคะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆตื่นเช้ามาออกกำลังกายกันนะคะตื่นเช้ามาออกกำลังกายกันนะอย่างเช่นกันนะวันนี้เดี๋ยวรีไลฟ์เสร็จก็3 ทุ่มถึง3 ทุ่ม 45โดยประมาณก็จะเป็นเวลาที่หลีจะปั่นจักรยานนะคะก็พยายามที่จะออกกำลังกายทุกวันนะคะเพราะว่าออกกำลังกายเนี่ยเรารู้สึกเองเนี่ยเรารู้สึกว่าร่างกายเราจะกระปรี้กระเปร่านอนก็นอนหลับสนิทแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยดูเขาเรียกว่าดูเฟรชเสมอดูอ่อนเยาว์แล้วก็ถึงเวลานอนเราก็รู้สึกว่าเราก็พักผ่อนได้ดีด้วยนะคะทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยละกันดูแลสุขภาพด้วยอากาศก็เปลี่ยนนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ในช่วงของ Healthy Talk นะคะคินเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและยั่งยืนค่ะกราบสวัสดีค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ